จันทราอัสดงตอนพยามารในวัยเยาว์บท3พอลิซูซูคิดถึงสายตาของคนผู้นี้ตอนหิ้วตัวนางขึ้นมาพิจารณาในวังมารในอนาคตนางก็บทฟันกรามเบาๆเด็กหนุ่มตรงหน้าดูขลาดตัวและต้อยต้อมแต่ลิซูซูไม่เชื่อหรอกว่าจอมมารในวัยเยาว์จะมีนิสัยเช่นนี้นี่คงจะเสแสร้งมากกว่าป้ายวิญญาณนับไม่ถ้วนว่าผ่านไปในสมองของนางยังมีสุสานหมื่นเซียนที่โหดร้ายนั่นอีกทำให้โทสะคนปั่นป่วนลิซูซูหยิบกล่องใบหนึ่งออกมาจากใต้เตียงข้างในมีแส้สีแดงดุจโลหิตเส้นหนึ่งฐานไถจิ้นมองแส้นิ้วมือในแขนเสื้อกำเข้าด้วยกันช้าๆลิซูซูเหลือบตามองเขาพูดไปแล้วก็วิปริตทีเดียวเรื่องหน้าโมโหดีในชีวิตนี้ของเจ้าของร่างเดิมมิพ้นการแต่งให้กับฐานไถจิ้นถึงขั้นที่ว่าทุกค่ำคืนจะต้องหวดแส้ใส่เขาเพื่อระบายโทสะเรื่องนี้กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วคืนใดไม่เคี่ยนเขาเจ้าของร่างเดิมจะรู้สึกไม่สบายไปทั้งตัวลิซูซูไม่เคยใช้แส้เคี่ยนคนมาก่อนนางไม่ชอบสิ่งชั่วร้ายแต่กำเนิดผู้นี้นางมิได้คิดว่ามารปีศาจทั้งหมดล้วนชั่วช้าแต่บุคคลตรงหน้าผู้นี้ในอนาคตต้องไม่ใช่คนดีแน่นอนเป็นพันหมื่นปีโลกจึงจะปรากฏคนที่มีกระดูกมารแต่กำเนิดสักคนเขาถูกลิขิตไว้แล้วว่าต้องเป็นดาวหายนะเดียวดายต่อไปนิสัยจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นเหี้ยมโหดแม้แต่ตัวเขาเองก็มิอาจควบคุมได้ลิซูซูวัดแส้ทันใดแส้ฉีกทิ้งอากาศจนเกิดเสียงขณะพุ่งไปยังเด็กหนุ่มฐานไถจิ้นมิได้หลบเลี่ยงแส้หวดลงบนแผงอกเขาส่วนเซ่ถอยหลัง1 ก้าวในตาเขาดำสนิทดุจแต้มด้วยหมึกจ้องมองลิซูซูเขม็งในดวงตาคู่นั้นของเขาในที่สุดลิซูก็มองเห็นความชิงชังและความเจ็บปวดที่ซุกซ่อนอยู่ลึกเป็นพิเศษสมควรเป็นเช่นนี้ล่ะธรรมกับอธรรมเดิมที่ก็อยู่ร่วมกันไม่ได้อยู่แล้วลิซูซูเลียนแบบคำพูดทุกค่ำคืนของเจ้าของร่างเดิมล้วนเป็นเพราะเจ้าองค์ชาย6จึงไม่ยอมแต่งข้ายายเจ้าจึงไม่ไปตายเสียนางเคี่ยนแส้ไปที่แขนของเด็กหนุ่มอีกครั้งเขาครางเสียงค่อยร่างกายสั่นระริกตามไปด้วยฐานไถจิ้นคุกเข่าบนพื้นหิมะนานถึงเพียงนั้นร่างกายเริ่มบวมและเจ็บระบมแล้วยามนี้แส้หวดลงบนแขนที่เดิมทีด้านซ้ายไปนานแล้ว2 ทีคมเจ็บปวดให้เพิ่มขึ้นหลายเท่าจนนับไม่ถ้วนกระดูกเกร็งกระตุกเพราะความเจ็บเป็นพักๆมือของลิซูซูที่ถือแส้ชะงักดูเหมือนเขาใกล้จะทนไม่ไหวแล้วถึงอย่างไรก็เป็นร่างของมนุษย์ธรรมดาอ่อนแอยิ่งนักลิซูซูสูดหายใจเฮือกหนึ่งพึมพำคาถาสงบจิตในใจหลายครั้งนางมองนิ้วมือนุ่มเนียนของตนเองภารกิจของนางมิใช่การฆ่าจอมมารในวัยเยาว์อีกทั้งต่อให้นางจะฆ่าเขาก็ควรกระทำอย่างรวดเร็วฉับไวไม่ควรย่ำยีให้ทรมานตั้งแต่เล็กท่านพ่อสอนนางว่ามิอาจใช้อำนาจรังแกผู้อ่อนแอฟ้าดินไร้เมตตาเห็นสรรพสิ่งดังหนึ่งสุนัขฟางดังนั้นผู้บำเพ็ญเสียรจะเป็นฝ่ายก่อกรรมทำเข็นมิได้เด็ดขาดลิซูซูข่มความคิดอยากแก้แค้นแทนคนในสำนักนางเก็บแส้พลางว่าวันนี้ข้าเหนื่อยแล้วเห็นหน้าเจ้าก็หงุดหงิดครั้งหน้าหากให้ข้ารู้ว่าเจ้ากับเยี่ยปิงฉางมีความเกี่ยวข้องอะไรกันอีกข้าจะไม่ละเว้นเจ้าง่ายๆแน่นางเคลี้ยงแส้ใส่ตัวฐานไถจิ้นจากนั้นนอนตะแคงหันหลังให้เขาลิซูซูหลับตาลงท่องคาถาสงบ70 รอบได้ประคองจิตบำเพ็ญจนมั่นคงแล้วจึงพบว่านางรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยนี่เป็นลักษณะของจิตบำเพ็ญที่ปั่นป่วนนางไม่มีทางหนีความผิดของตนเองคืนนี้ปฏิบัติตามธรรมเนียมของเจ้าของร่างเดิมดูหมิ่นสมานเขาเป็นนางที่ทำไม่ถูกต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วฐานไถจิ้นรับแส้ไว้สีหน้าเขาเดิมอ่อนเพลียอยู่แล้วเมื่อรับแส้ไปอีก2 ทีใบหน้าจึงยิ่งซีดเผือดกว่าเดิมเขาเงยหน้ามองเงาหลังของเด็กสาวอันที่จริงเตรียมใจไว้แล้วว่าต้องถูกเย่ซีอู้เคี่ยนปังตายแน่แต่วันนี้กลับถูกเคี่ยนน้อยลงไปหลาย10 ทีหน้าผากของฐานไถจิ้นมีเหงื่อเม็ดเล็กปุดซึมชั้นหนึ่งฝืนสังขารหยิบฟูกผ้าห่มออกมาปูที่ใต้เตียงบนคอมีของสิ่งหนึ่งบาดปากแผลจนรู้สึกเจ็บเขาหยิบออกมาเป็นยันคุ้มครองที่สีซีดจางไปนานแล้วยันคุ้มครองนี้ร้อยด้วยได้ดำซ่อนอยู่ใต้อาภรณ์เขามานานปีแสงเทียนสะท้อนลงบนดวงตาเขาไอเย็นสลายไปบางส่วนฐานไถจิ้นเก็บยันคุ้มครองให้ดีและพลิกตัวค่ำคืนในฤดูหนาวลมแรงข้างนอกพัดเสียงดังเงาไม้ทาบทอลงบนหน้าต่างดูเหมือนพูดผีปีศาจที่กางเล็บแยกเขี้ยวฐานไถจิ้นพันนึกถึงเหตุการณ์เมื่อ2 วันก่อนร่างของสาวใช้อินเชี่ยวถูกแทงจนเป็นแผลนับไม่ถ้วนตอนนั้นศพนางแข็งทื่อสีหน้าเจ็บปวดทรมานไม่รู้ว่านึกเสียใจภายหลังหรือไม่ที่เลือกให้เย่ซีอู้หลบหนีไปดวงตาของฐานไถจิ้นนิ่งลึกมีแต่ความมืดมิด
เวลานั้นศพของสาวใช้ยังไม่เย็นทั้งหมดเลือดของนางย้อมพื้นหิมะจนเป็นสีแดงไหลคดเคี้ยวมาถึงใต้ฝ่าเท้าเขานางตายตาไม่หลับเขายกเท้าขึ้นอย่างเฉยชาและก้าวข้ามไปกลางดึกหลีซูซูนอนไม่หลับสิ่งชั่วร้ายนอนอยู่ใต้เตียงต่อให้นางเป็นคนคิดน้อยเพียงใดก็มิอาจข่มตาหลับไปเช่นนี้ได้โลกมนุษย์เข้าสู่ฤดูกาลอันหนาวเหน็บแล้วลมหนาวพัดกระแทกหน้าต่างจนหน้าต่างเปิดออกกระทันหันไอเย็นโถมเข้ามาในห้องไม่หยุดถ่านไฟภายในห้องมอดดับไปแล้วหลังจากเจ้าของร่างเดิมแต่งงานพวกสาวใช้ก็ไม่ได้อยู่ปรนนิบัติในห้องอีกแน่นอนว่าหลี่ซูซูก็คงไม่ปลุกสาวใช้ขึ้นมากลางดึกให้ปิดหน้าต่างนางอดทนครู่หนึ่งพบว่ากายเนื้อของมนุษย์มิอาจต้านทานความหนาวเย็นได้จริงๆจึงเลิกผ้าห่มลุกไปปิดหน้าต่างปิดเสร็จกลับมาตอนเดินผ่านเด็กหนุ่มบนพื้นนางรู้สึกว่าเขาไม่ปกติลมหายใจของเขาหนักหน่วงคนกำลังตัวสั่นทั้งที่ไม่ได้สติหลี่ซูซูหยิบโคมแก้วหลิวหลีมาดวงหนึ่งก่อนจะย่อตัวลงข้างกายเขาใบหน้าของเด็กหนุ่มที่เดิมขาวซีดยามนี้เปลี่ยนเป็นแดงก่ำเขาไม่ได้ตื่นขึ้นมาแต่ฟันกลับขบกันแน่นโดยไม่รู้ตัวดูเหมือนจะเกิดเรื่องเสียแล้วหลี่ซูชูตระหนกจะตายไม่ได้นักตอนนี้นางยังไม่ได้ถอนกระดูกมารออกมาหากเขาตายไปภารกิจของนางย่อมล้มเหลวตามไปด้วยถ้าถูกดีดออกจากมิตินี้โลกบำเพ็ญเพียรย่อมได้แต่กอดคอรอตายหมู่เป็นแน่หลี่ซูซูลังเลครู่หนึ่งก่อนจะยื่นมือออกไปแต่หน้าผากเขาใต้ฝ่ามือนางร้อนลวกนางหมึกมืดมามนุษย์ทั่วไปหากเป็นเช่นนี้น่ากลัวว่าจะเป็นไข้จนตายได้กระมังหลี่ซูซูไม่คาดคิดเลยว่าสิ่งชั่วร้ายเมื่อ500 ปีก่อนจะอ่อนแอถึงเพียงนี้เขาบาดเจ็บได้พิการได้แต่ห้ามตายเด็ดขาดมิฉะนั้นแล้วกระดูกมันจะฟื้นขึ้นมาหลี่ซูซูรีบคว้าถ้วยน้ำชาบนโต๊ะเดินออกไปนอกประตูนางเก็บหิมะสีขาวที่ทับถมอยู่ข้างนอกได้หลายถ้วยก่อนจะกลับมาหลี่ซูซูเป่าลมหายใจหนาวเหลือเกินนางมิกล้ารั้งรอรีบหาชุดกระโปรงมาตัวหนึ่งฉีกออกเป็นแถบผ้าใช้แถบผ้าหุ้มหิมะสีขาวและประคบลงบนหน้าผากของเด็กหนุ่มบนร่างเขาคลุมด้วยผ้าห่มผืนบางสำหรับใช้ในสารฤดูหนาวจนตัวสั่นงันงกหลี่ซูซูหอบผ้าห่มบนเตียงของตนลงมาคลุมให้เขานางนั่งขัดสมาธิอยู่ข้างกายเขาดวงหน้าเล็กฉายความเหนื่อยหน่ายอยากฆ่ามิอาจฆ่ามิหนำซ้ำยังต้องมาช่วยชีวิตอีกกึกวิ่งออกไปข้างนอกกลางดึกฟันยังกระทบกันไม่หยุดหนาวเสียจริงหลี่ซูซูคลุมกายด้วยเสื้อคลุมตัวใหญ่ในที่สุดก็รู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยนางยังต้องคอยเฝ้าฐานไถจิ้นไว้เปลี่ยนหิมะในผ้าบนหน้าผากเขาเพื่อลดไข้หลี่ซูชูพิงกายที่หน้าเตียงรู้สึกหมดอะไรในชีวิตทีเดียวนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันรู้แต่แรกไม่เคี่ยนเขาดีกว่าฐานไถจิ้นรู้สึกว่าตนเองใกล้ตายเต็มที่ร่างกายสะบัดร้อนสะบัดหนาวเจ็บไปทั่วทุกจุดเขาหลับตารอบกายคล้ายมีแต่ความมืดมนและความหนาวเหน็บไม่สิ้นสุดมนุษย์ล้วนไม่อยากตายหาไม่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างตลอดหลายปีมานี้นับเป็นอะไรเขารู้ว่าตนเองจะหลับไปไม่ได้ต้องช่วยเหลือตนเองเขาพยายามลืมตาขึ้นแต่เปลือกตาหนักอึ้งราวกับถูกถ่วงด้วยน้ำหนักเป็นพันชั่งเขาต่อต้านกับความเจ็บปวดเช่นนี้นานเหลือเกินตอนที่ใกล้จะล้มเลิกความพยายามนั้นเองกลับมีนิ้วมืออ่อนนุ่มแต่ลงบนหน้าผากเขาเบาๆสัมผัสเย็นเฉียบทำให้ขนตาของเขาไหวระริกทว่าความรู้สึกนี้หายไปอย่างรวดเร็วโชคดีที่ไม่นานคนผู้นั้นก็กลับมาหน้าผากรู้สึกเย็นอีกครั้งผ่านไปไม่นานร่างกายก็อบอุ่นขึ้นค่ำคืนกลางเหมันภายในห้องเขาได้กลิ่นหอมอบอุ่นของหญิงสาวจางๆเขาคิดอย่างเย็นชาฉะไหนจึงบังเกิดความรู้สึกอันเหลวไหลเช่นนี้ได้ตอนฟ้าใกล้สว่างฐานไถจิ้นไข้ลดในที่สุดเด็กหนุ่มยังคงหลับตาแต่ตัวไม่สั่นแล้วหลี่ซูซูโยนแถบผ้ากับหิมะที่ละลายแล้วทิ้งไปห่อผ้าห่มของตนเองหัวทิ่มลงบนเตียงง่วงเหลือเกินยามท้องนภาปรากฏสีขาวท้องปลาชุนเถาเลิกม่านปรงปรนนิบัติหลี่ซูซูตื่นนอนบรรดาสาวใช้ขยันงานนี้เป็นที่สุดคุณหนูสามอารมณ์ฉุนเฉียวมีครั้งหนึ่งสาวใช้ที่ปลุกนางจากเตียงถึงขั้นถูกโบย30 ไม้ชุนเถาอายุน้อยทั้งยังเป็นเด็กชื่อจึงมักถูกผลักให้มารับหน้าที่นี้เสมอนางกล้ากลัวร้องเรียกคุณหนู3 หน 1 หัวใจก็แขวนเติงเด็กสาวลุกขึ้นนั่งบนเตียงอย่างสลึมสลือชุนเถารีบสวมเสื้อผ้าให้นางหลี่ซูซูขยี้ตาพลางหาวศีรษะถึงขั้นมีผมปอยเล็กปอยหนึ่งสีเดขึ้นมาชุนเถาเหลือบตามองแวบหนึ่งอย่างเร็วรี่นางเพิ่งตระหนักเป็นครั้งแรกว่าที่แท้รูปโฉมของคุณหนูสามอ่อนโยนน่ารักถึงเพียงนี้ในใจชุนเถารู้สึกขบขันอยู่บ้างอย่างไร้สาเหตุพลอยทำให้ความหวาดกลัวในใจสลายไปไม่น้อย
ตลอดขั้นตอนปรนนิบัติทั้งหมดคุณหนูสามไม่ได้ด่านางแม้แต่คำเดียวหลีซูซูอดนอนครึ่งคืนยามนี้ถูกปลุกให้ตื่นแต่เช้านางมองลงไปด้านล่างเตียงไม่เห็นเงาของฐานไถจิ้นแล้วไม่รู้เขาจากไปตั้งแต่เมื่อใดสาวใช้ซีรออยู่ข้างนอกย่อไก่เอ่ยว่าท่านแม่ทัพกับหูหยินผู้เฒ่ากำลังรอคุณหนูสามไปกินอาหารด้วยกันเจ้าค่ะหลีซูซูพยักหน้าบนโต๊ะอาหารเช้าสกุลเย่หลีซูซูมองซ้ายมองขวาฐานไถจิ้นไม่อยู่ที่นี่นางคิดว่าต้องคอยจับตาดูสิ่งชั่วร้ายไว้จึงถามชุนเถาเสียงค่อยชุนเถาตอบคุณหนูลืมไปแล้วหรือท่านไม่อนุญาตให้จื้อจือร่วมโต๊ะกับท่านสั่งให้เขากินอาหารร่วมกับพวกบ่าวในห้องบ่าวไพร่หลีซูซูกระพริบตาปริบๆเอาเธอเยี่ยมไร้กาจยิ่งนักหลีซูซูลอบพิจารณาสมาชิกแต่ละคนของสกุลเย่ซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่หูหยินผู้เฒ่านั่งตำแหน่งประธานบุรุษท่าทางเคร่งขรึมองอาจข้างกายคือแม่ทัพใหญ่เย่เชี่ยวปีนี้เย่เชี่ยวอายุ38ปีไว้หนวดคราวมองดูแล้วจึงยิ่งขึงขังเข้มงวดหลังจากภรรยาเอกตายไปตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาล้วนมิได้แต่งภรรยาใหม่กล่าวด้วยคำพูดของเย่เชี่ยวคนที่ทำศึกในสมรภูมิศีรษะล้วนแขวนอยู่ที่เอวกางเกงไม่แน่ว่าวันใดจะต้องใช้หนังอาชาห่อศพไม่มีความจำเป็นต้องแต่งภรรยาเอกอีกเช่นนั้นจะทำให้นางหวาดวิตกเปล่าเย่เชี่ยวกล่าววาจาได้น่าฟังทีเดียวทว่าเขากลับมีอนุพัญญาถึง3 คนสายตาของหลีซูซูกวาดมองใบหน้าของอีเหนียงทั้ง3 คนเป็น3 แบบที่ไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงแต่ละคนต่างมีเอกลักษณ์ของตนเองในจวนมีคุณชายทั้งหมด4 คนกับคุณหนู3 คนนอกจากหลีซูซูที่เป็นทายาทสายตรงเพียงคนเดียวพี่น้องคนอื่นๆล้วนเกิดจากอนุทั้งสิ้นคุณชายรองมารดาประสบเหตุไม่คาดฝันฐานะจึงกระอักกระอ่วนที่สุดคุณชายใหญ่กับคุณชาย3เกิดจากเหลียนอีเหนียงเหลียนอีเหนียงเป็นสาวใช้ห้องข้างของเย่เชี่ยวในวัยเยาว์อายุยังมากกว่าเย่เชี่ยว2 ปีรูปโฉมธรรมดาแต่เนื่องจากให้กำเนิดบุตรชายคนโตฐานะของนางในจวนจึงสูงมากปกติหูหยินผู้เฒ่าจะให้นางช่วยดูแลจัดการงานภายในจวนตู้อีเหนียงหางตาเฉียงขึ้นเนตรขนงเจียวแววไม่ถือตัวของผู้ที่มาจากตระกูลเล็กนางเป็นมารดาของคุณหนูรองเย่หลันอินในจวนนับว่านางแต่งตัวฉูดฉาดมากที่สุดหูหยินผู้เฒ่าไม่ชอบนางมากที่สุดส่วนคนสุดท้ายหลีซูซูมองไปเป็นอวินอีเหนียงเทียบกับอีเหนียง2 คนก่อนหน้านางดูเรียบร้อยนุ่มนวลบนศีรษะประดับปิ่นเรียบง่ายอัน1 คนประหนึ่งปทุมมาที่โผล่พ้นน้ำทุ่งทีแฝงลักษณะที่ยากจะบรรยายเป็นคำพูดได้อาศัยเพียงบุคลิกเช่นนี้ก็เหนือล้ำกว่าอีเหนียงอีก2 คนหลายขั้นแล้วนางคือมารดาของเย่ปิงฉางและคุณชาย4เป็นที่รักใคร่ของแม่ทัพใหญ่เย่มากที่สุดแม้ว่าหลีซูซูจะยังไม่เคยพบเย่ปิงฉางแต่เห็นอวินอีเหนียงก็พอจะเดาได้ว่าเย่ปิงฉางเป็นคนงามผู้หนึ่งสมาชิกในครอบครัวใหญ่นั่งลงจนเต็มโต๊ะหลีซูซูอดรู้สึกดูแคลนแม่ทัพเหย่อยู่บ้างมิได้ในโลกบำเพ็ญเพียรของพวกนางไม่มีการรับอนุเช่นนี้มีแต่คู่บำเพ็ญเพียง1 เดียวเท่านั้นมารดาบังเกิดเกล้าของหลีซูซูตายไป100 ปีแล้วบิดายังคงเช็ดกุฏิของมารดาทุกวันบางครั้งยังเช็ดไปปาดน้ำตาไปด้วยแน่นอนว่ามีธรรมเนียมปฏิบัติที่ไม่ดีนักอยู่บ้างเช่นการเป็นต้นว่าเพาะเลี้ยงกระถางยาแต่เรื่องพันนี้ผู้คนกล้าทำเพียงลับหลังเท่านั้นพูดออกมาย่อมเป็นเรื่องต่ำช้าน่าละอายมนุษย์ยังแข็งแกร่งมิเท่าผู้บำเพ็ญเพียรด้วยซ้ำกลับมี3 ภรรยา4 อนุคุณหนู3เป็นอะไรไปอาการป่วยยังไม่หายดีหรือใบหน้าจึงราวซีดป่านนี้พออวินอีเหนียงเอ่ยถามด้วยซุ้มเสียงอ่อนโยนทุกคนต่างหันมามองหลีซูซูหลีซูซูวางตะเกียบเมื่อคืนนางไม่ได้นอนตั้งครึ่งคืนสีหน้าจะดีได้ถึงขั้นใดเล่าแต่เรื่องนี้ย่อมมิอาจเอ่ยออกมาได้อวินอีเหนียงไม่ขานชื่อหลีซูซูยังพอทำเนาพอเอ่ยถึงหลีซูซูเย่เชี่ยวก็วางตะเกียบปลายตามองหลีซูซูอย่างไม่พอใจงานเลี้ยงในวังครั้งก่อนเรื่องระหว่างเจ้ากับพี่หญิงใหญ่ของเจ้าแพร่ไปถึงพระกันของไทเฮาแล้วไทเฮามีรับสั่งให้เจ้าเข้าวังวันนี้หลีซูซูก็ลืนบัวลอยในปากลงไปพลางรอบถอนหายใจเฮือกหนึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่ฝีมือนางทว่าบัดนี้กลับต้องให้นางรับผิดชอบทั้งหมดคนนั่งอยู่ในบ้านหม้อร่วงตกลงมาจากท้องฟ้าหูหยินผู้เฒ่าทนเห็นแก้วตาดวงใจของตนลำบากมิได้จึงพูดขึ้นทันทีเชี่ยวซีอู้ยังเล็กครั้งก่อนพี่น้องเกิดความขัดแย้งกันคงเป็นความเข้าใจผิดเสียมากกว่าอีกอย่างยายหนูใหญ่คงไม่ถึงชั้นถือสาซีอู้หรอกเจ้าว่าจริงหรือไม่อวินอีเหนียงอวินอีเหนียงยิ้มตอบเจ้ากะหลีซูซูมองเห็นแววฝืนใจหลายส่วนในรอยยิ้มนั้นก็ไม่แปลกบุตรสาวของตนได้รับความไม่เป็นธรรม
ยังต้องยิ้มอภัยให้ตัวการในใจของอวินอีเหนียงต้องไม่รู้สึกดีแน่นอนถึงเวลาเมื่อยายหนูสามเข้าวังเจ้าคอยปกป้องนางมากหน่อยแล้วกันเย่เชี่ยวถอนหายใจไม่กล้าขัดมารดาผู้เฒ่าเพียงผงกศีรษะเอ่ยไทยเฮาพระทัยกว้างขวางไม่ถือสาหาความกับเด็กๆซีอู้ทำตัวดีเรื่องนี้ย่อมผ่านพ้นไปได้หูหยินผู้เฒ่าตบมือหลี่ซูซูเป็นการบอกนางว่าไม่ต้องกลัวหลี่ซูซูฉีกยิ้มให้หยินผู้เฒ่าพลางพยักหน้ามีแม่ทัพใหญ่เย่อยู่อย่างน้อยไทเฮาก็ไม่ตำหนินางมากเกินไปเจ้าของร่างเดิมมีย่าเช่นนี้ช่างดีจริงๆหลังกินอาหารเสร็จหลี่ซูซูขึ้นรถม้าเตรียมมุ่งหน้าเข้าวังหลวงสภาพจิตใจของนางจัดว่าไม่เลวมาใช้ร่างของเย่ซีอูย่อมสมควรแก้ไขปัญหาให้เย่ซีอูในเมื่อมาแล้วก็พึงอยู่ต่อไปอย่างสบายใจรับมือไปตามสถานการณ์หลี่ซูซูเตรียมใจให้พร้อมเป็นแพ้รับผิดไปรับบททดสอบครั้งนี้อย่างยอมรับชะตาสาวใช้ผู้หนึ่งเดินเข้ามาย่อกายเอ่ยว่าท่านแม่ทัพบอกว่าขอให้คุณหนูสามรอสักครู่เจ้ากะรออะไรไม่นานหลี่ซูซูก็รู้คำตอบผ่านไปครู่หนึ่งฐานไถจิ้นเดินออกมาจากอีกด้านของจวนเด็กหนุ่มริมฝีปากขาวซีดให้ความรู้สึกเหมือนคนป่วยที่อ่อนแอทิศทางที่เขาเดินมาตรงข้ามกับห้องโถงใหญ่ของจวนสกุลเย่หลี่ซูซูนึกถึงคำพูดของชุนเถาฐานไถจิ้นกินอาหารในห้องบ่าวไพร่หลี่ซูซูพยายามมองหาแววโกรธแค้นในดวงตาเขาถึงอย่างไรเมื่อคืนตนก็เคี่ยนเขาไปเช่นนั้นทว่าจูบจนเดินเข้ามาใกล้หลี่ซูซูสีหน้าของเขายังคงนิ่งสงบเขาเหลือบตาขึ้นสายตาหยุดอยู่บนดวงหน้าที่ขาวซีดไม่ต่างกันของนางนานขึ้น2 อึดใจจากนั้นเบนสายตาออกไปอย่างเย็นชาไม่ใช่กระมังไม่ใช่แน่ๆฉะไหนบัดนี้คนผู้นี้จึงไม่แซงทำท่าต่ำต้อยขลาดกลัวแล้วเล่าก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป